สวัสดีครับเย็บเสร็จแล้วไหมครับนะครับ40 บาทครับมันต้องเย็บมือใช้มือเย็บมันเข้าจัดไม่ได้มันปิ้นไม่ได้ใช่ใส่ไม่สิ้นไม่ได้เหรอ